สวัสดีค่ะมาพบกับแจ็คนะคะกับช่อง Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้แจ็คมาชวนทำเค้กชาไทยหน้านิ่มค่ะสูตรนี้เป็นสูตรเนื้อเค้กซิฟฟ่อนรสชาไทยค่ะราดด้วยซอสหน้านิ่มชาไทยหอมอร่อยมากๆเลยค่ะแล้วก็ทำไม่ยากด้วยนะคะสำหรับอัตราส่วนและปริมาณสามารถกดดูได้ตามที่ลูกศรชี้ค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเรามาเตรียมน้ำชาไทยก่อนค่ะเตรียมน้ำร้อน350 ml ผสมกับใบชาไทยค่ะเทใบชาไทยลงในกระชอนผ้าขาวบางค่ะตามด้วยน้ำร้อนที่เตรียมไว้ค่ะจากนั้นให้แช่ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีค่ะใบชาไทยใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะตามที่เราชอบค่ะหลังจากแช่ทิ้งไว้ 5-10 นาทีจะก็จะนำกระชอนผ้าขาวบางออกค่ะแล้วก็พักน้ำชาไทยไว้ให้เย็นค่ะต่อไปเตรียมพิมพ์เค้กค่ะใช้เป็นพิมพ์เค้กขนาด2 ปอนด์นะคะเส้นผ่าศูนย์กลาง7 นิ้วครึ่งค่ะเตรียมกระดาษรองอบค่ะโดยวางกระดาษทาบไปบนก้นของพิมพ์เค้กค่ะแล้วก็พับกระดาษให้ได้รูปตามก้นนะคะพับกระดาษจากด้านซ้ายไปด้านขวาค่ะเราก็กดให้ได้รูปค่ะจากนั้นก็ตัดตามรอยที่เรากดไว้ค่ะทำแบบนี้ง่ายๆนะคะไม่ยากค่ะต่อไปค่ะให้เราทาเนยหรือน้ำมันที่ก้นพิมพ์ค่ะเสร็จแล้วก็วางกระดาษรองอบลงไปค่ะต่อไปเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะเริ่มจากการแยกไข่แดงและไข่ขาวนะคะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2ค่ะจำนวน4 ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันค่ะแนะนำไม่ใช้เป็นไข่สดใหม่นะคะเค้กจะได้ไม่คาวค่ะแล้วก็จะทำให้เราตีไข่ขาวได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะเริ่มจากการทำส่วนผสมของไข่แดงก่อนนะคะใส่น้ำตาลทรายลงไปในไข่แดงค่ะตามด้วยเกลือน้ำมันพืชนมสดค่ะแล้วก็น้ำชาไทยค่ะจากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันพอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะต่อไปเราก็จะใส่แป้งค่ะแป้งที่ใช้ก็จะเป็นแป้งเค้กค่ะตามด้วยผงฟูร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในส่วนผสมค่ะเสร็จแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะคนจนส่วนผสมเข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งนะคะพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็ให้เราพักไว้ก่อนค่ะต่อไปเราไปตีไข่ขาวค่ะในขั้นตอนนี้ใช้เป็นสปีดกลางนะคะตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองเล็กน้อยจากนั้นใส่ครีมออฟทาท่าลงไปค่ะถ้าไม่มีครีมออฟทาท่าก็สามารถใช้น้ำมะนาวแทนได้ค่ะจากนั้นก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายค่ะโดยจะแบ่งใส่น้ำตาลทรายจำนวน3 ครั้งนะคะแต่ละครั้งก็อาจจะให้ห่างกันประมาณ20 วิค่ะใส่น้ำตาลทรายไปจนหมดนะคะแล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วปานกลางค่ะตีจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนแล้วก็ตั้งยอดอ่อนค่ะได้ประมาณนี้ค่ะจากนั้นก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำประมาณ30 วิเพื่อตัดอากาศค่ะต่อไปค่ะให้เรานำไข่ขาวที่ตีได้นะคะไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงค่ะโดยเราจะแบ่งใส่ไข่ขาวทั้งหมด3 ครั้งนะคะแล้วก็ใช้ตะกร้อมือหรือไม้พายค่ะคนตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันในขั้นตอนนี้ก็ให้เราทำด้วยความเบามือนะคะถ้าใครไม่สะดวกใช้ตะกร้อมือก็อาจจะใช้เป็นไม้พายก็ได้ค่ะใช้ไม้พายคนตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันนะคะโดยคนจากด้านล่างขึ้นมาค่ะแล้วก็ปาดข้างๆนะคะทำด้วยความเบามือค่ะจากนั้นค่ะให้นำส่วนผสมไปเทใส่ลงในพิมพ์เค้กค่ะโดยใส่ในปริมาณ3/4ของพิมพ์ค่ะเสร็จแล้วใช้ไม้สะอาดๆนะคะคนลงไปเพื่อไล่อากาศค่ะก่อนนำเข้าอบก็ให้เราเคาะเบาๆ2-3 ครั้งเพื่อไล่อากาศอีกครั้งหนึ่งค่ะจากนั้นก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยไฟบนล่างนะคะอุณหภูมิ165 องศาค่ะใช้เวลา35 นาทีนะคะสูตรนี้จะใส่ได้2 ก้อนนะคะเป็นขนาดครึ่งปอนด์1 ก้อนแล้วก็2 ปอนด์1 ก้อนค่ะ
หลังจากเค้กสุกแล้วนะคะก็ให้เรานำออกมาจากเตาค่ะแล้วก็เคาะเบาๆ 2-3 ครั้งเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวค่ะจากนั้นเราก็พักไว้ให้เย็นค่ะวิธีเช็คสุกของแจ็คนะคะก็คือใช้นิ้วแตะลงไปบนผิวเค้กค่ะถ้าเค้กเด้งกลับมาก็คือสุกแล้วค่ะต่อไปค่ะเรามาทำซอสชาไทยหน้านิ่มค่ะใช้เป็นน้ำชาไทย250 กรัมค่ะผสมกับนมข้นจืด300 กรัมตามด้วยน้ำตาลทราย130 กรัมค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะในขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถชิมรสชาติได้นะคะว่าชอบหวานมากน้อยแค่ไหนนะคะจากนั้นก็ใส่ผงวุ้นแล้วก็แป้งข้าวโพดลงไปค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะคนจนกระทั่งแป้งข้าวโพดละลายดีนะคะพอคนเข้ากันดีแล้วนะคะก็ให้นำไปตั้งไฟค่ะโดยใช้ไฟปานกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะคนส่วนผสมไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งส่วนผสมเนี่ยมีความข้นค่ะพอส่วนผสมข้นได้ประมาณนี้แล้วนะคะก็ให้เราปิดไฟค่ะจากนั้นก็ใส่เนยลงไปค่ะเสร็จแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันต่อค่ะคนจนเนยละลายหมดนะคะเราก็พักไว้ให้เย็นค่ะต่อไปค่ะเราจะมาสไลด์เค้กค่ะเค้กที่เราพักไว้จนเย็นแล้วนะคะคว่ำเค้กลงค่ะแล้วก็นำพิมพ์ออกแล้วก็ลอกกระดาษที่รองอบออกค่ะจากนั้นค่ะให้เราสไลด์เค้กออกเป็น3ชั้นค่ะหรือใครจะสไลด์เป็น2ชั้นก็ได้ค่ะแล้วแต่ความสะดวกนะคะเนื้อเค้กชิฟฟ่อนชาไทยที่ได้ในวันนี้นะคะจะมีความนุ่มค่ะแล้วก็หอมชาไทยค่ะก่อนที่จะไปประกอบเค้กเราก็จะมาเตรียมพลาสติกสำหรับห่อเค้กก่อนค่ะพลาสติกที่ใช้ก็เป็นพลาสติกแข็งขนาด A4 ค่ะนำมาตัดขนาด8 เซนค่ะจำนวน2 แผ่นแล้วก็นำมาประกบติดกันค่ะโดยใช้สกอตเทปแปะติดนะคะต่อไปก็มาเริ่มประกอบเค้กกันค่ะนำเค้กชั้นที่1วางลงไปค่ะโดยใช้พลาสติกแข็งพันรอบเค้กไว้ค่ะจากนั้นค่ะก็ราดด้วยซอสชาไทยหน้านิ่มที่เราทำไว้ค่ะเทซอสชาไทยหน้านิ่มลงไปนะคะใส่ซอสชาไทยหน้านิ่มในปริมาณที่ต้องการค่ะจากนั้นก็กลิ้งให้ทั่วตัวเค้กค่ะเสร็จแล้วใส่เค้กชั้นที่2ลงไปค่ะแล้วก็ราดหน้านิ่มชาไทยครั้งที่2ค่ะแล้วก็กลิ้งให้ทั่วเหมือนเดิมนะคะจากนั้นก็ใส่เค้กชั้นที่3ลงไปค่ะแล้วก็ราดหน้านิ่มชาไทยครั้งสุดท้ายค่ะแล้วก็กลิ้งให้ทั่วเค้กเหมือนเดิมค่ะพอราดซอสชาไทยหน้านิ่มเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำไปพักไว้ในตู้เย็นอย่างน้อย3 ชั่วโมงค่ะหรือจะพักไว้ข้ามคืนเลยก็ได้ค่ะซึ่งวันนี้จะพักไว้ข้ามคืนนะคะสำหรับซอสชาไทยที่เหลือเราก็จะนำมาใส่ถ้วยทิ้งไว้ค่ะแล้วก็ปิดด้วยพลาสติกแรปค่ะแล้วก็นำไปแช่เย็นค่ะหลังจากพักไว้1 คืนแล้วนะคะเราก็จะนำพลาสติกแข็งออกค่ะแล้วก็นำชาไทยที่เหลือนะคะมาปาดด้านข้างค่ะโดยใช้สปาตูล่าและไพ่นะคะในการช่วยเก็บรายละเอียดให้สวยงามค่ะจากนั้นก็ตกแต่งให้สวยงามตามที่เราชอบได้เลยค่ะสำหรับวันนี้แจ็คก็ตกแต่งง่ายๆนะคะตามวัตถุดิบที่มีในตู้เย็นค่ะก็จะตกแต่งด้วยวิปครีมช็อกโกแลตแล้วก็บลูเบอร์รี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับเค้กชาไทยหน้านิ่มของเราทำง่ายมากๆเลยค่ะถ้าเพื่อนๆจะทำทานกันเองในครอบครัวหรือว่าจะทำเป็นเค้กวันเกิดก็ทำได้ไม่ยากนะคะเค้กชาไทยหน้านิ่มที่ได้ในวันนี้นะคะตัวเค้กจะมีความนุ่มค่ะแล้วก็ตัวหน้านิ่มชาไทยก็จะมีความหอมชาค่ะรสชาติหวานกำลังดีนะคะทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ